วัสดีค่ะก็กลับมาช่องรักสุขภาพอีกแล้วนะคะช่องของคนรักสุขภาพค่ะวันนี้เอาเมนูเจอีกเมนูหนึ่งมาฝากอีกแล้วนั่นก็คือเค้กเจค่ะเป็นขนมหวานทำง่ายๆกันเลยนะคะสำหรับใครมีวันเกิดในช่วงเจหรือจะทำทานก็ได้ค่ะก่อนไปดูอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ค่ะเดี๋ยวเราไปดูวิธีทำกันค่ะนะคะหรือจะเป็นเม็ดอัลมอนด์ก็ได้นะคะแล้วแต่เราสะดวกนะคะหลังจากนั้นนะคะก็ตามด้วยนะคะในส่วนของอินทผลัมนะคะด้วยน้ำมันค่ะที่มีข้าวอุดลงไปแล้วเนาะทีนี้เราจะปั่นกันนะคะค่ะทีนี้เราปั่นกันค่ะเราจะปั่นกันไปเรื่อยๆนะคะทีนี้นะคะเราจะเช็คนะคะพอเราปั่นไปสักพักหนึ่งเราจะเช็คนะคะวิธีการเช็คไม่ยากค่ะว่ามันจะจับตัวเป็นก้อนไหมนะนี่เราเปิดออกมาเลยนะคะดูนะคะอย่างนี้แสดงว่ายังนะคะยังไม่สามารถที่จะทำฐานได้เราก็ปั่นอีกค่ะจนกว่ามันจะทำฐานได้เนาะค่ะทีนี้นะคะหลังจากที่เราใช้ปั่นไปเนาะเราก็เช็คนะคะวิธีการเช็คไม่ยากเลยค่ะเพื่อนๆนี่นะคะก็คือเราก็เอาอันนี้นะมาปั้นให้มันเป็นก้อนๆในลักษณะนี้อย่างเงี้ยแสดงว่าใช้ได้แล้วนะคะเดี๋ยวเรามาทำใส่ในโมลกันนะคะที่ปั่นไว้นะคะถั่วพวกนี้นะคะเป็นไขมันดีนะคะเข้าร่างกายนะคะยิ่งถั่วอัลมอนด์นะคะก็จะทำให้เราอิ่มนานรวมถึงนะคะข้าวโอ๊ตนะคะทำให้เราอิ่มนานมากๆเลยนะคะเหมาะสำหรับคนลดน้ำหนักมากๆนะคะทีนี้เรากดค่ะนี่ใช้เตาอบนะคะเอาละค่ะได้แบบนี้แล้วเดี๋ยวเราเข้าตู้เย็นกันค่ะก็จะใช้เต้าหู้ญี่ปุ่นนะคะที่ซื้อได้ที่แมคโครนะห้างสรรพสินค้าทั่วไปมีค่ะหั่นให้มันละเอียดหน่อยนึงนะคะเทใส่ลงไปในนี้เลยค่ะให้เราใส่สารแทนความหวานไปนะคะมันก็จะได้ลักษณะอย่างนี้นะคะเห็นไหมนะคะทีนี้นะคะเราก็จะมาพักส่วนนี้ไว้นะคะเห็นไหมคะใส่เลยนะแล้วก็ทิ้งไว้นะคะ10 นาทีนะคะถึงจะมาทำในขั้นตอนต่อไปค่ะคนผงวุ้นนะคะให้ทั่วๆเลยค่ะจนผงวุ้นอิ่มตัวนะคะแล้วเดี๋ยวไปตั้งไฟกันค่ะคนตลอดเวลาเลยนะคะให้เรานำส่วนผสมเมื่อกี้นะคะใส่ลงไปในนี้นะคะจะเติร์กกันนะคะให้เข้ากันนะคะคนเบาๆช้าๆนะคะเริ่มเป็นเนื้อเดียวกันแล้วนะคะคนไปเรื่อยๆนะคะช่วงนี้มันจะต้องใช้เวลานิดนึงนะคะเอาละค่ะเดี๋ยวเราจะใส่ตู้เย็นให้มันเซ็ตตัวนะคะส่วนด้านบนเดี๋ยวเราจะราดกับซอสสตรอเบอรี่อีกชั้นหนึ่งนะคะประมาณ250 กรัมนะคะใช้เยอะๆเลยอร่อยนะบลูเบอร์รี่เยอะนะคะในส่วนของน้ำผึ้งนะคะเราก็จะเลือกเป็นไซรัปนะคะมาปั่นกันเดี๋ยวเราปั่นกันค่ะทีนี้นะคะเดี๋ยวเราจะไปขึ้นไปตั้งไฟกันนะคะโดยที่เราจะใส่ผงวุ้นด้วยในขั้นตอนนี้นะคะค่อยๆทำนะวุ้นประมาณ1 ช้อนชานะคะแล้วคนผงวุ้นให้เข้ากับเจลาตินนะคะเพื่อกันผงวุ้นเรียกอะไรนะถ่ายน้ำออกมาเวลาเซตตัวนะคะเค้กหรือว่าวุ้นนะคะต้องใช้วิธีนี้นะคะไม่นั้นนะคะวุ้นก็จะทำให้น้ำคายออกมาแล้วก็เกิดอาการแฉะนะจนบลูเบอร์รี่นะคะเดือดนะคะผงวุ้นเดือดนะคะผงวุ้นละลายแล้วพักให้เย็นนะคะก่อนไปราดแต่งหน้าเค้กกันนะคะเราก็เทลงไปเลยค่ะราดลงไปนะราดลงไปนะคะ
แล้วเนาะทีนี้เราจะมาเสิร์ฟกันนะคะว่าเราจะดูแล้วมันจะเป็นลักษณะยังไงนะคะใช้แก้ววางไว้อย่างนี้นะคะเดี๋ยวเราจะตัดเสิร์ฟกันค่ะ